เฮ้ยวินไปไหนเนี่ยโอ้เล่นไม่ชวนเลยไม่มีแบตเล่นเครื่องชาร์จก็ฟังเล่นตรงไหนมานี่ยืนเล่นตรงไหนเล่นบนราคาก็หามองอยู่ตรงไหนวะทำซูเล่นไม่เล่นกันเล่นนานเลยเดี๋ยวไก่ต้าเตาลำตอมามอเตอร์อะไรเนี่ยโอ้เก็บเอามาใช้อ่ะเก็บไว้ไหนไม่รู้หรอกส่วนเลยมันนี่เปล่าน้ำโฟมอ่าน